โยเกิร์ตส่งสัญญาณไม่อ่านหนังสือเล่มเดิมโพสต์ปล่อยปลาลงแม่น้ำล่าสุดทางด้านสาวโยเกิร์ตที่ออกมาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์ภาพปล่อยปลาลงIG และเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปเพิ่มเติมโดยเพจต่างๆก็เข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากและนอกจากนี้ในIGของเธอยังมีแฟนคลับหลายท่านอยากได้เธออ่านหนังสือเล่มใหม่ไม่อยากให้อ่านเล่มเดิมนั่นเอง